ชีวิตของพระพุทธเจ้าตอนที่3ทรมานตน6 ปีเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะละทิ้งทุกอย่างแล้วออกจากวังหลายท่านอาจคิดว่าเส้นทางสู่ความเป็นจริงคงเริ่มขึ้นแล้วแต่แท้จริงนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความทุกข์อีกบทหนึ่งเพราะชายผู้เคยมีชีวิตสุขสบายที่สุดในวังหลวงกำลังจะทดลองใช้ชีวิตที่ทรมานที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะทนได้ด้วยความเชื่อว่าหากร่างกายยิ่งลำบากจิตใจก็อาจหลุดพ้นได้และนี่คือช่วงเวลา6 ปีที่เกือบพรากชีวิตของพระองค์ไปการออกค้นหาความจริงหลังออกบวชเจ้าชายสิทธัตถะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะนักแสวงหาพระองค์เดินทางไปยังป่าเขาพบครูอาจารย์มากมายทั้งนักพรตโยคีและผู้ปฏิบัติธรรมชื่อดังในยุคนั้นพระองค์ศึกษาอย่างจริงจังทั้งสมาธิการกำหนดลมหายใจและการฝึกจิตขั้นสูงไม่นานพระองค์ก็เรียนรู้ได้รวดเร็วจนเกือบเทียบเท่าอาจารย์แต่แม้จะมีสมาธิลึกเพียงใดคำถามในใจยังคงเดิมนี่ใช่ทางพ้นทุกข์หรือไม่สมาธิที่ยังไม่ใช่คำตอบมีอาจารย์ผู้มีชื่อเสียง2 ท่านที่เจ้าชายไปศึกษาอยู่ด้วยคืออาราลดาบทและอุทกดาบททั้งสองสอนสมาธิขั้นสูงมากจนผู้คนเชื่อว่านี่คือหนทางสู่ความหลุดพ้นเจ้าชายสิทธัตถะฝึกอย่างตั้งใจและสามารถเข้าถึงสมาธิระดับลึกได้อย่างรวดเร็วอาจารย์ถึงกับชวนให้พระองค์อยู่ร่วมสอนลูกศิษย์แต่เจ้าชายสิทธัตถะกลับปฏิเสธเพราะแม้จิตจะสงบชั่วคราวแต่เมื่อออกจากสมาธิแล้วความทุกข์ก็ยังคงอยู่พระองค์จึงตัดสินใจออกเดินทางต่อไปเส้นทางแห่งการทรมานตนในยุคนั้นมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าหากทำให้ร่างกายทรมานที่สุดจิตจะบริสุทธิ์ที่สุดเช่นกันเจ้าชายสิทธัตถะจึงเริ่มทดลองวิธีนั้นพระองค์เข้าไปอยู่ในป่าลึกพร้อมนักบวชอีก5 รูปซึ่งต่อมาถูกเรียกว่าปัญจวัคคีย์ทุกวันพระองค์ฝึกตนอย่างหนักอดอาหารอดนอนนั่งกลางแดดกลั้นลมหายใจบางวันเสวยเพียงเมล็ดข้าวไม่กี่เม็ดบางวันไม่กินอะไรเลยพระองค์ตั้งใจอย่างแรงกล้าเพราะคิดว่าหากยังไม่พบความจริงก็จะไม่หยุดร่างกายที่ค่อยๆดับลงเวลาผ่านไปทีละเดือนทีละปีร่างกายของเจ้าชายสิทธัตถะก็สู้ผอมลงเรื่อยๆแขนขาเหลือเพียงหนังหุ้มกระดูกซี่โครงนูนชัดดวงตาลึกโหลมีบันทึกในพุทธประวัติกล่าวว่าเมื่อพระองค์ลูบท้องกลับสัมผัสกระดูกสันหลังได้และเมื่อลูบหลังก็สัมผัสท้องได้เช่นกันผู้คนที่พบต่างตกใจเพราะไม่คิดว่ามนุษย์คนหนึ่งจะทรมานตัวเองได้ถึงเพียงนี้แต่แม้ร่างกายจะใกล้พังทลายพระองค์ก็ยังไม่พบคำตอบความเงียบในป่าลึกกลางคืนในป่าเงียบมากมีเพียงเสียงลมเสียงแมลงและเสียงหายใจอันแผ่วเบาเจ้าชายสิทธัตถะนั่งสมาธิอยู่ลำพังใต้ต้นไม้ร่างกายอ่อนแรงจนแทบล้มลงได้ทุกเมื่อแต่ภายในใจพระองค์ยังคงต่อสู้กับคำถามเดิมเหตุใดมนุษย์จึงทุกข์แล้วจะพ้นทุกข์ได้อย่างไรยิ่งค้นหาพระองค์ยิ่งเริ่มเข้าใจบางอย่างบางทีการทรมานอาจไม่ใช่คำตอบวันที่เกือบสิ้นชีวิตวันหนึ่งหลังอดอาหารมานานเจ้าชายสิทธัตถะอ่อนแรงมากจนเดินแทบไม่ไหวเมื่อพยายามลงไปอาบน้ำในแม่น้ำพระองค์กลับหมดแรงจนเกือบจมน้ำเสียชีวิตขณะนั้นเอง
เจ้าชายสิทธัตถะเริ่มตระหนักว่าหากร่างกายตายเสียก่อนแล้วจะค้นหาความจริงต่อไปได้อย่างไรทันใดนั้นพระองค์นึกถึงเหตุการณ์ในวัยเด็กวันที่เคยนั่งสงบอยู่ใต้ต้นไม้ขณะพิธีแรกนาขวัญตอนนั้นพระองค์มีจิตสงบอย่างเป็นธรรมชาติไม่ทรมานตนไม่ฝืนร่างกายแต่กลับรู้สึกสงบอย่างแท้จริงและนั่นเองคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดจุดหนึ่งในชีวิตการค้นพบทางสายกลางเจ้าชายสิทธัตถะเริ่มเข้าใจว่าการหมกมุ่นในความสุขก็ไม่ใช่ทางพ้นทุกข์แต่การทรมานตนสุดโต่งก็ไม่ใช่เช่นกันทั้งสองอย่างล้วนพาใจให้ติดอยู่กับความทุกข์พระองค์จึงค้นพบแนวคิดสำคัญที่ต่อมากลายเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนานั่นคือทางสายกลางชีวิตที่ไม่สุดโต่งเกินไปไม่หลงในความสุขและไม่ทำร้ายตัวเองแต่เดินด้วยสติความเข้าใจและความพอดีนางสุชาดากับข้าวมัทุปายาตเช้าวันหนึ่งหญิงสาวชาวบ้านชื่อนางสุชาดาพบเจ้าชายสิทธัตถะที่อ่อนแรงอยู่ใต้ต้นไม้นางคิดว่าพระองค์คือเทพผู้คุ้มครองต้นไม้จึงนำอาหารที่เรียกว่าข้าวมัทุปายาตหรือข้าวต้มผสมนมและน้ำผึ้งมาถวายเจ้าชายสิทธัตถะรับอาหารนั้นนี่เป็นครั้งแรกในรอบเวลานานที่พระองค์ยอมรับอาหารอย่างเต็มที่เมื่อเหล่าปัญจวัคคีย์เห็นเช่นนั้นพวกเขากลับผิดหวังมากและคิดว่าเจ้าชายสิทธัตถะล้มเหลวเพราะละทิ้งการทรมานตนปัญจวัคคีย์ทั้งห้าจึงเดินจากพระองค์ไปแม้พระองค์จะถูกทิ้งให้อยู่ลำพังแต่ครั้งนี้เจ้าชายสิทธัตถะกลับรู้สึกชัดเจนกว่าเดิมพระองค์เริ่มมีแรงกายกลับคืนมาและที่สำคัญพระองค์เริ่มมองเห็นหนทางที่ถูกต้องไม่ใช่การกดข่มร่างกายแต่คือการเข้าใจจิตใจหลังจากนั้นเจ้าชายสิทธัตถะเดินไปยังต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งต้นไม้ที่ต่อมาจะถูกเรียกว่าต้นพระศรีมหาโพธิ์และใต้ต้นไม้นั้นเองจะเกิดเหตุการณ์สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์พุทธศาสนาบางครั้งมนุษย์เราชอบคิดว่ายิ่งฝืนตัวเองเท่าไหร่ยิ่งเก่งมากเท่านั้นแต่พระพุทธเจ้าค้นพบว่าความพอดีต่างหากคือหนทางของปัญญาไม่หย่อนเกินไปและไม่ตึงเกินไปเหมือนสายพิณที่ต้องตั้งให้พอดีจึงจะเกิดเสียงที่งดงามและในตอนต่อไปเจ้าชายสิทธัตถะจะนั่งลงใต้ต้นโพพร้อมตั้งปณิธานว่าหากยังไม่พบความจริงแม้ชีวิตจะดับลงตรงนี้ก็จะไม่ลุกขึ้นก่อนคืนแห่งการตรัสรู้จะเริ่มต้นขึ้นความพอดีไม่ใช่ความอ่อนแอแต่คือปัญญาที่รู้ว่าอะไรควรพอและอะไรควรปล่อย